วันนี้ซันเลโมพาสต้ามีเมนูมาฝากคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือ Chicken Ball Soup with Soup Pasta และวันนี้พาสต้าที่ใช้คุณผู้ชมครับเป็นเส้นพาสต้าลูกดาวหัวใจแล้วก็หกเหลี่ยมสำหรับการทำซุปโดยเฉพาะรับรองได้คุณผู้ชมจะได้ซุปที่อร่อยอร่อยแต่ต้องไม่ลืมนะต้องเป็นพาสต้าตาซันเลโมเมนู Chicken Ball Soup with Soup Pastaเริ่มจากใส่ไก่บดลงในภาชนะตามด้วยหอมหัวใหญ่สับละเอียดข้าวโพดต้มสุกซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นเกล็ดขนมปังไข่แดงผสมให้เข้ากันจากนั้นใช้ที่ตักไอศกรีมตักเป็นก้อนกลมเตรียมไว้ใส่น้ำซุปลงในภาชนะตั้งไฟพอเดือดใส่แครอทถั่วแระข้าวโพดต้มประมาณ2นาทีใส่ซุปพาสต้าตราซันเรโมลงในภาชนะเส้นพาสต้ารูปดาวหัวใจและหกเหลี่ยมสำหรับทำซุปใช้เวลาต้ม2นาทีจากนั้นใส่ไก่บอลที่เตรียมไว้ต้มต่ออีก5นาทีก็จะได้ซุปพาสต้าที่สุกแบบพอดีตักใส่ภาชนะตกแต่งด้วยไส้กรอกรูปปลาหมึกและพาสลีย์เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู Chicken Ball Soup with Soup Pastaจำไว้นะครับซันเลโมพาสต้าพาสต้าสำหรับคุณและครอบครัวโปรโมชั่นพิเศษซื้อซันเลโมพาสต้าครบ2ชิ้นรับฟรีอีก1ชิ้นตั้งแต่วันที่6พฤษภาคมถึง31พฤษภาคม2564หาซื้อได้แล้วที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ Family's the place where love never ends.